รกันนะสังเกตมีความดีความสวยงามเนาะมีของไว้นะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนอยากดูละครย้อนหลังพิมพ์เลย www.bugaboo.tv